cranberry chicken salad with orange dressing นะคะกินสลัดยังไงไม่ให้หน้าสลดใจนะคะน้ำสลัดเนี่ยเราจะใช้เบสเป็นน้ำส้มคั้นสดๆเลยค่ะกรุบกรอบนุ่มหนึบกรอบของผักเค็มของไก่หวานของผลไม้ peppery เผ็ดๆจากผักเพราะฉะนั้นมันจะมีรสชาติครบทุกอย่างมีเนื้อสัมผัสครบทุกอย่างเป็นสลัดที่กินอร่อยเชื่อมาทำค่ะเราจะเริ่มจากการหมักไก่ก่อนเพื่อให้ไก่เนี่ยมีเวลาที่จะสูบเอาเครื่องปรุงรสชาติต่างๆเข้าไปเป็นสันในไก่ค่ะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำไปเลยหมักด้วยน้ำมันมะกอกเกลือพริกไทยแล้วก็ปาปริก้าทาบาสโกไทม์แล้วก็ออริกาโนสลัดค่ะก็จะมีส่วนผสมของน้ำส้มคั้นน้ำมัน1 ส่วนน้ำเลมอนน้ำผึ้งมัสตาร์ดใช้ผิวของส้มผิวของมะนาวแล้วก็เราจะมีนี่ด้วยเมล็ดงาขี้ม้อนเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการเข้าไปด้วยเนอะดี
อาหารของพี่เปิ้ลอีกแล้วอ่ะมองด้วยสายตาปราดเดียวก็รู้เลยว่าสุขภาพดีเชิญค่ะครับอันนี้ชื่อว่าสลัดอะไรนะ Cranberry Chicken Salad with orange dressing โอ้โห Chicken Cranberry Cranberry Chicken Cranberry Chicken Orange Cranberry Chicken Salad Cranberry Chicken Orange Salad โอ้โหโคตรยากเลยกินเยอะมันสดชื่นเนาะมันสดชื่นเนาะน้ำสลัดมันแบบดีอ่ะไก่ผักมะเขือเทศช่ำๆก็มีชีสเค็มๆก็มีกรุบๆหนุบๆของแบบไพน์นัทนะพี่ชอบครับอร่อยมากจ้าเก่งมากสวยขอบคุณมากค่ะ